นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้อยู่พี่แฮมนะครับในซีรีส์เรื่องต้องรักมหาสมุทรครับผม EP ที่ 9 แล้วนะฮะเหลือ2 ตอนสุดท้ายแล้วจริงๆเขามีตอนพิเศษอีกด้วยนะครับผมวันตอนพิเศษต้องไปตามกันดูในโรงภาพยนตร์หรือในแอปพลิเคชันอื่นๆนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ย10 ตอนคิดว่าคงจบแบบแฮปปี้ประมาณหนึ่งแต่ตอนพิเศษความดื่มด่ำความรักคงต้องไปตามในตอนพิเศษนะครับผมก็ต้องรอติดตามตอนพิเศษด้วยนะโอเคแต่เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะฮะ2 ตอนสุดท้ายแล้ว EP นี้เนี่ยโฟกัสไปที่การที่คุณพ่อจะมาป่วนนะครับผมเพราะฉะนั้นคุณพ่อมาป่วนจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะแล้วจะทำให้ความรักของทั้งคู่ต้องแยกทางกันหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูต่อกันใน EP ที่ 9แต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะทางมีไมวายแล้วก็ทางไอฉีอี้ที่ให้รีแอคชั่นได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับ EP ที่ 9 ครับผม Love Sea the Series หรือต้องรักมหาสมุทรไปเลยโอ้ยตายละทำไมถนนแถวโรงเรียนมันดูน่ากลัวขนาดนี้ล่ะมีนาอะไรนะหมดหลบหลังน้าไว้นะหมดพวกนี้คือใครอ่ะธนาบอกให้วิ่งเลยนะจริงๆไม่ไหวคนต้องวิ่งผมว่าเราไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนนะครับมึงไม่มีแต่กูอยากจะมีมีนาวิ่งค่ะไปตามไปบ้านยังมีศิลปะการต่อสู้อยู่บ้างโอ้ยสเต
ต็ปเดิมเลยโจรข้างถนนต้องมีมีดเบื่อมากขี่เรือก็ต้องแบบนี้ มึงอยากเล่นกูนักใช่ไหมได้ดิมึงกลับไปบอกแมนด้วยนะว่าถ้าอยากฆ่ากูอะให้มาเลยเด็ก ช่วยด้วยค่ะ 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 ช่วยน้าหนูหน่อยพี่ค่ะช่วยน้าหนูหน่อยได้ไหมคะพี่นาวีช่วยด้วยน้ำมันตอนซ้อมที่ไหนทางเนี้ยนาวีด้านนี้นาวีตรงนี้ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โดนดักซ้อมกันพี่วีนึกไม่ออกเหรอ มันใช่เวลามันตลกไหมเนี่ย บอกจะรอดได้ ก็พอเห็นอยู่ น้ำหมดได้ไหลใหญ่แล้วน้ำหมดอย่าตายนะ แค่นี้เองแห่งใจนะไปแล้วหรอก เฮ้ยมันเล่า เนี่ยเสียงมอเตอร์ไซค์มาไอ้พวกที่นอนอยู่ก็ตื่นเลยกูงงมาก นอนอยู่ตั้งนาน นอนเหมือนนอนรอมอเตอร์ไซค์มาโอ้โห แล้วจะบอกไอ้รักยังไง สภาพนี้คงต้องบอกความจริงแหละโกหกไปก็รู้ ก็ดีแล้ว แต่ไอ้รักจะสติแตก มาทั้งหมด ไอ้รักมึงใจเย็นก่อน ไอวี กูเจอพ่อจะฆ่าหมาสมุทรก็ไม่เป็นไรสงบไปแล้วครับ ก็ยังชั่ว คุณต้องรับเป็นแบบนี้บ่อยแล้วครับ เปล่า พี่ก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรก มันเคยเล่าอยู่ว่าเคยสติแตกแต่นี่น่าจะเป็นครั้งที่ 2ของมัน เป็นเพราะคนที่พวกพี่พูดถึงหรือเปล่าอะหมอ ก็ไอ้รักเคยพูดถึงไหม ไม่เคยครับ ผมเพิ่งได้ยินในครั้งแรก ไม่เคยเหมือนกันเพิ่งได้ยินครั้งแรกเหมือนกัน คือว่า เรื่องอาหมออ่ะ มุก เฮ้ยทำไมสภาพเป็นแบบนี้อ่ะ แค่นี้ไม่ตายหรอคุณ แล้วพี่รักอ่ะพี่รักบาดเจ็บด้วยหรือเปล่านี่พี่รักโทรมาหามุกอ่ะแต่มุกไม่ได้รับสาย แล้วพอมุกโทรกลับไปก็ไม่ติดนี่พี่รักอยู่ไหนเนี่ย หลับอยู่ข้างบน คุณต้องรัก ฝันร้ายแล้วครับ ฉันไม่รู้อ่ะ ฉันก็แค่ ผมไปนอนเพื่อนคุณต้องรักก่อนนะครับ ฝากปิดประตูบ้านด้วย โอเค ไปครับ
เจ็บมากไหม ไม่เจ็บครับ จริงนะ ผมจะโกหกคุณทำไม ผมไม่เจ็บครับ แต่วีบอกว่านายโดนมีดกรีดอะ แล้วผมก็บอกคุณว่า ผมไม่เจ็บครับ แค่นี้เองคุณ โดนอ้วนบาดเจ็บกว่านี้อีก เป็นเพราะฉันอะพ่อถึงทำร้ายนาย ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่เพราะคุณเพราะพ่อคุณ ไอ้บ้านั่นมันเสียสติ ขอโทษ ขอโทษจริงๆนะ ผมต้องรู้ให้ได้ ว่าใครทำให้คุณเป็นแบบนี้ มีนา แล้วก็คุณขวัญ พี่ขอคุยอะไรด้วยหน่อยได้ไหม เรื่องรัก พี่รัก เป็นไงบ้างคะ มุกมหาสมุทรอะ ลงไปข้างล่างค่ะ มุกช่วยอะไรพี่หน่อยสิ ได้เลย พี่รักอยากได้อะไร มุกจัดการให้ พี่อยู่ข้าว ได้เลยถ้างั้นเดี๋ยวมุกลงไปทำให้เดี๋ยวนี้เลย ไม่ต้องรีบนะ พี่ขอกับข้าวหลายๆอย่าง ค่ะ พี่หิวมากอะ โอเคลาก่อนนะ ไปห้องนั้นอีกอะเอาโทรศัพท์โอนเงินให้พ่อเหรอออกมาเจอพ่อหน่อยสิ พอดีพ่ออยากรู้ว่าตกลงกันยังไงอยู่ด้วยกัน ฝากความคิดถึง ขอบคุณนะครับ ที่เล่าให้ผมฟัง พี่ต่างหากที่ต้องขอบคุณ พี่ไม่เคยช่วยรักได้เลย แต่พี่ก็หวังว่าวันหนึ่งจะมีคนทำได้ สวัสดีค่ะพี่ขวัญ สวัสดีจ้ะ เอ่อ มีอะไรกันหรือเปล่าคะ คุณต้องรักล่ะ อ๋อ พี่รักตื่นแล้ว บอกว่าหิวอ่ะ มุกก็เลยจะลงมาทำอะไรให้กิน เดี๋ยวผมทำให้ เดี๋ยวมีนาช่วยนะน้ำหมุด ไปสิ คุณต้องรัก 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 คุณต้องหลักไม่ได้อยู่ข้างบน เฮ้ยเราพี่รักหายไปไหนเราก็ไม่รู้ค่ะ ผมยืมมันอยู่นะ ออกไปตอนไหนล่ะ ไม่มีใครเห็นเดินลงบันไดมาเหรอ ถือว่าแม่งเอ้ย มันก็มีบันไดอยู่ตัวเดียว พ่อ ต้องเป็นฝีมือพ่อแน่ คุณรู้ไหมเขาอยู่ไหน ๆไม่ ฉันไม่อยากรู้ว่าพ่อทำอะไรอยู่ที่ไหนกับใคร ฉันไม่อยากรู้ มันต้องมีทั้งคนสิคุณที่รู้ ใครก็ได้ ไม่ ฉันไม่รู้ คุณขวัญ คุณต้องตั้งสติ มันต้องมีสักทางสิ ที่มีคนติดต่อพ่อคุณได้ คุณต้องนึกให้ออก แม่ ติดต่อเลยครับ เดี๋ยวนี้ บ้านพ่อหายากไหม พ่อต้องการอะไร ดูเหมือนว่าคำเนี้ยจะกลายเป็นคำทักทายของลูกไปแล้วนะ
นั่งก่อนสิ ผมไม่ นั่งลงมาเข้าเรื่องกันดีกว่า พ่ออยากรู้ว่าลูกกับมหาสมุทรอะตกลงอะไรกันเอาไว้ พ่ออย่ายุ่งกับเขานะ พ่อถามว่าตกลงอะไรกัน อะไร สองพี่น้อง นี่เขียนเป็นสัญญากันขึ้นมาแบบนี้เลยเหรอฮะ กลัวพ่อจนขึ้นสมองไปหมดแล้ว ผมบอกพ่อหมดทุกอย่างแล้วอะพ่ออย่ายุ่งกับเขาอีกนะ แล้วทำไมพ่อต้องทำแบบนั้นด้วย ผมจะยอมทำทุกอย่าง แต่พ่ออย่ายุ่งกับมหาสมุทรอีกเลยนะ ผมขอร้อง ทุกอย่างเหรอ ผมจะทำทุกอย่าง ต่อให้ต้องไล่มันออกจากบ้านนั้นเหรอ รักคงไม่ดื้อกับพ่อเหมือนตอนเด็กๆใช่ไหม พ่อเคยบอกไว้ว่าไง รักแค่ต้องทำตามที่พ่อบอก และทุกอย่างจะดีเอง หลังจากที่แม่ไล่พ่อออกจากบ้าน รักก็ต้องไปปรึกษากับจิตแพทย์เด็กค่ะอาหมอเป็นคนดูแลรักในตอนนั้น เป็นทุกๆอย่างของรัก แต่ตอนที่อาหมอเกิดอุบัติเหตุ พ่อสวมรอยว่าตัวเองเป็นคนฆ่าอาหมอทำให้รักเชื่อว่า ไม่ว่าใครก็ตามที่รัก จะต้องถูกพ่อจัดการพ่อเล่นกับจิตใจของพวกเราอะและครั้งนี้เขาก็ทำให้เชื่อว่าเป็นคุณ คนคนหนึ่งมันไม่สามารถจะเก่งในขนาดนั้นหรอก แต่พ่อได้เล่นกับจิตใจลูกแล้วทำแบบนั้นไง มาแล้วเหรอ คุณต้องรักอยู่ไหน ลูกผมอยู่ไหนอ่ะ มันก็ไม่เกี่ยวกับคุณ เฮ้ย ผมแจ้งความข้อหาบุกรุกได้นะคุณ คุณต้องรัก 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 คุณต้องรักครับ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าเจ็บตรงไหนไหม พูดเหมือนผมทารุณลูกตัวเอง มึงหุบปากกันเลยไปบอกผมสิ เป็นอะไรหรือเปล่า พูดกับผมสิ คุณต้องรัก คุณเป็นอะไรหรือเปล่า รักมีเรื่องจะบอกมหาสมุทรไม่ใช่เหรอฮะ ฉันอยากจบทุกอย่าง คุณหมายความว่าไง เรื่องของเราอะเรามายกเลิกสัญญากันเถอะ ก็ยกเลิกสัญญาไปเถอะ แล้วก็เป็นแฟนกันเนาะ ผมไม่เลิก แต่ฉันจะเลิก กับนายเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ ผมไม่ยอม มหาสมุทรต่อให้คุณจะพูดยังไง ผมก็จะบอกว่าไม่ ฉันไม่ต้องการนายแล้ว ผมไม่เชื่อ ฉันเบื่อนายแล้ว ไม่จริงหรอกครับ ต่อจากเนี้ย เราจบกัน
รักบอกคุณชัดเจนแล้วใช่ไหม จากเนี้ย คุณก็ออกจากบ้านรักได้แล้ว เก่งมากลูก ปรินนะปรินฉันจะจัดการไอ้ปรินคนหนึ่ง พรุ่งนี้นายต้องออกจากบ้านฉัน คุณกำลังบอกผมว่า ผมไม่ต้องทำตามสัญญานี้แล้วใช่ไหม ใช่ ก็ฉันก็เป็นแฟน ไม่ต้องทำตาม เธ ที่คุณสั่งแล้วใช่ไหม ถูกต้องงั้นผมทำเอง ใช่ ดีครับเพราะผมก็ไม่อยากทำตามที่คุณสั่งเหมือนกัน ผมจะได้ทำแบบนี้ได้ไง เออ มึงทำนี่อะไรของมึงต้องแบบนี้ดิ พอโดนทั้งหมัดแล้วพูดจานพูดคนขึ้นมานะ แจ้งความผมมึงเข้าคุก เฮ้ย เอาเลย อย่าไอ้หยุดไอ้รักห้ามมันสิว่าไอ้รักหยุดไอ้ เสิร์ฟไปเลยรัก เอาไปอี ป ก ล่อยกูอยู่นี่ ไม่ได้พ่อตัวเองก็ไม่ดีอีก เอามึงถึงตายปล่อยอย่า มาก็พอแล้ว พอแล้ว พอได้แล้ว ไม่ คุณไม่มีสิทธิ์มาสั่งผมแล้ว ในเมื่อผมไม่ต้องทำตามที่คุณสั่ง ขอทำตามใจตัวเองบ้างเถอะ เฮ้ยอย่า มึงเป็นคนปลดปอกคอกูเองนะ ลองเจอคนอย่างกูดูสักทีดิ เดี๋ยวนี่เรามีอะไรคุยกันนะแกต้องการอะไร ต้องการเท่าไหร่มึงจะมีปัญญาจ่ายบอกมาเลยอย่าเฮ้ยไอ้รักมึงช่วยกูด้วยสิวะมันกำลังจะต่อยกูมึงไม่เห็นเหรอช่วยกูด้วยอย่า อย่างมึงอ่ะ ต้องเจอคนอย่างกูนี่เป็นไง เก่งกับคนที่อ่อนแอกว่า เก่งยังงี้หลอกเมียกับลูกตัวเองอ่ะ มหาสมุทรพอได้แล้ว นี่นายไม่ได้ยินที่พ่อฉันพูดหรือไงอ่ะเขาจะไม่จบแค่นี้ รู้หรือเปล่าว่าทำอะไรลงไป เขาจะทำอะไรผมได้ เขาจะฆ่านาย เขาทำอะไรผมไม่ได้หรอก ทำไมจะทำไม่ได้ ก็เขาเป็นคนฆ่าหมอ เขา อะ ไม่ได้ฆ่า คุณก็รู้เป็นอุบัติเหตุ คุณมองนี่ คุณเห็นอะไร พ่อคุณจะทำอะไรผมได้ จะทำอะไรคุณหรือครอบครัวคุณได้ มันก็แค่ไอ้แก่ปิ้นป้อนหลอกคนไปทั่ว คุณมองให้ดีๆ แล้วคุณก็รู้ดีว่ามันไม่กล้าฆ่าใครหรอก และต่อให้มันจะกล้า ผมก็ไม่กลัว อาหมอไม่ได้ตายเพราะเขา ไม่ได้ตายเพราะคุณ แล้วครั้งนี้ก็จะไม่มีใครตายเหมือนกัน จริงใช่ไหม นายพูดจริงใช่ไหม จริง คุณมองเขาให้เต็มตา มาวุ่นวายอะไรตรงนี้ฮะมายุ่งอะไรเนี่ย ไปเลย ไปบอลรัก ก็เป็นผู้ชายอ่อนแอคนหนึ่งที่รังแกกับ รัก ลูก ช่วย ตั พ่ ว อ เอ ด้วย ง ช่วยด้วย พ่อ รักเคยกลัวพ่อมาตลอดตั้งแต่เด็ก จนตอนนี้ก็ยังกลัวอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าพ่อยังเห็นรักเป็นลูกอยู่อะพ่ออย่ามายุ่งกับรักอีกเลย พ่ออย่ามายุ่งกับคนที่รักได้ไหม ให้มันจบตรงนี้เถอะ ไม่ได้ เพราะมีดิว5 ล้านอยู่กับปริน แล้วถ้ามึงไม่อยากอดตายนะ อย่ามาให้พวกกูเห็นหน้าอีก
คุณคิดว่าผมมาที่นี่ได้ไง ผมได้คุยกับแม่คุณ แม่คุณเป็นคนบอกว่ามันอยู่ที่นี่ แล้วยังบอกด้วยว่าที่มันอยู่ดีมีสุขอยู่ทุกวันเนี่ยเพราะแม่คุณทั้งนั้น แต่คุณหลิวบอกว่าจะเลิกแล้ว ไม่มีทางหรือไม่มีวันทิ้งกู คุณหลิวก็บอกว่ามึงจะพูดแบบนี้เธอเลยฝากเขาบอกว่า ถ้ามึงอยากให้เธอเลือก เธอก็จะเลือก แล้วมึงก็รู้ดีนะว่าเธอจะเลือกอะไร ถ้ามึงยังไม่หยุด ทุกอย่างที่เธอเคยให้มึงมา เธอจะเอาคืนให้หมด คิดดูดีๆนะ ไปกันเถอะ ผมจะไม่ติดต่อหาพ่ออีก จะไม่ส่งเงินให้พ่ออีก แล้วก็จะไม่ฟังสิ่งที่พ่อพูดอีก ให้มันจบตรงนี้เถอะนะพ่อ รัก ไปเอาคุณ รัก เดี๋ยว รัก ขอเงินจากแม่แล้วก็ยังมาขู่เอาเงินจากลูกๆอีก คนแบบเนี้ยนะ ผมบอกทุกคนหมดแล้วว่าคุณไม่เป็นไร นายคุยกับแม่ฉันตลอดเลยเหรอ เปล่าครับ ผมเพิ่งคุยก่อนที่จะไปหาคุณ ตอนนั้นผมอยู่กับคุณขวัญเลยติดต่อแม่คุณให้ ที่ผ่านมา ฉันไม่เคยรู้เลยว่าแม่ก็คิดเหมือนกัน เรายังส่งเงินให้พ่ออยู่เพราะไม่อยากให้พ่อมายุ่งกับพวกเรา พวกคุณแค่ไม่ได้คุยกันครับ นั่นสินะ ฉันไม่ได้คุยกับแม่นานขนาดไหนแล้วนะ ฉันก็อยากจะบอกว่าไม่เป็นไร แต่ ถ้าไม่โอเคก็บอกว่าไม่โอเค ผมบอกแล้วไง อย่างน้อยก็ตอนที่อยู่กับผม ฉันไม่โอเค เห็นไหม แค่พูดออกมาเอง ฉันไม่ได้อยากจะส่งเงินให้พ่อ แต่ก็กลัวพ่อจะมายุ่งกับพี่ขวัญแล้วก็มีนา ฉันไม่ได้อยากจะคิดว่าเป็นเพราะฉันที่ทำให้อาหมอตาย แต่ฉันก็ทำไม่ได้ ฉันอยากจะเชื่อว่าพ่อจะไม่ทำร้ายใคร แต่ฉันก็กลัว เราฉันก็ไม่อยากจะฉีกสัญญาของนายด้วยอ่ะ ไม่ได้อยากจะไล่นายไปไหนอ่ะ แต่ถ้าเกิดฉันไม่ทำแบบนั้นน่ะ พ่อจะทำร้ายนายอ่ะ ฉันไม่โอเคเลยสักนิด ที่ทำแบบนั้นกับนายไปอ่ะ ฉันขอโทษ ขอโทษที่ทำแบบนั้นกับนาย ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันไม่ได้อยากท ผมรู้ครับ ำแล้วฉันก็ยังบอกให้เราจบกันน่ะ แถมฉันยังบอก รู้สึกผิดกับผมเนี่ยอย่าโทษตัวเองอีกนะครับ ฉันอาจจะทำไม่ได้อะขอโทษ คุณนี่ขี้โกงชะมัดเลยนะ คุณมัวแต่เอาแต่ขอโทษ แล้วผมจะโกรธคุณได้ยังไง นี่นายโกรธฉันเหรอ อืม
โกรธสิคุณอะไปไหนก็ไม่ยอมบอก รู้ไหม ผมใจหายใจคว่ำแค่ไหน แล้วที่คุณพูดวันนี้อีกอะมันเจ็บจี๊ดไปหมดเลย แต่โชคดี ผมเป็นคนหน้าด้าน อีกอย่างนะคุณ พ่อคุณอะหน้าหนาชะมัด ผมต่อยไปทีนี่เจ็บมือหมดเลยอะไม่รู้ว่าแผลมันเปิดหรือเปล่าเนี่ย เจ็บมากไหม เจ็บสิคุณเนี่ย โอ้ย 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 เจ็บโอ้ย ไปหาหมอไหม ไม่ต้องหรอกคุณ แผลแค่นี้เอง แต่ถ้า คุณจุ๊บสักทีนี่น่าจะหายเจ็บเลย เฮ้ยถ้าจะต่อยโดนแผลนะคุณ ดีขึ้นไหม คนทำแบบนี้เนี่ย ผมอยากจะเจ็บวันละหลายๆครั้งไปเลย ผมไม่เป็นไรจริงๆคุณ ที่คุณถามนะ ไม่ใช่ว่าทำได้ยังไง ผมแค่อยากทำ ผมไม่อยากมาเสียใจทีหลัง ผมโตมาโดยเรียนรู้อย่างหนึ่งว่า ถ้าทำอะไรต้องทำอย่างเต็มที่ จะได้ไม่ต้องมาเสียใจทีหลัง แต่ถ้าพี่รัก ไม่รับรักคุณอะ ผมจะกลับมาหาสมุดไปเลย ผมคงแค่ต้องยอมรับ แต่อย่างน้อย ผมก็ทำเต็มที่แล้ว จะไม่ทำแล้วใช่ปะร้านดำน้ำเนี่ย ผมจะได้ไปหางานอื่นท กูรู้นะว่าอยู่ไหนแล้วอะ ำแล้วพี่จะกลับมาเมื่อไหร่ เดี๋ยวก็เจ๊งหรอก ไอ้เวนนี่ ปากหมาได้มึงไง หรือไม่จริงอ่ะพี่ กูขอเวลาหน่อย อาทิตย์หนึ่ง กูขอเวลามึงอีกแค่ อาทิตย์เดียว ออกมาแล้วไหมครับ ยุงเยอะนะ นอนไม่หลับอ่ะ น้องตัวนิดเดียวเลยอ่ะดูดิโอ้ยตัวน้อยมาก นายทำอะไรอยู่ ออกมาดูน้ำครับ นายคิดถึงบ้านเหรอ ถ้างั้น เอาไว้ฉันทำงานเสร็จหมดแล้วอะเรากลับบ้านนายกันไหม คุณจะไปด้วยเหรอครับ อ้าว แล้วนายจะไม่ให้ฉันไปด้วยหรือไง มันขึ้นอยู่กับคุณครับ พูดแปลก ผมมาลานะครับ ๆ นี่อะไรอ่ะ ไอ้รักเปิดประตู
หมดกลับไปที่เกาะแล้ว มึงจะให้ทุกอย่างจบแบบนี้จริงเหรอ นายพูดแบบนั้นออกมาทำไม แล้วผมต้องจ่ายเท่าไหร่ครับ ผมถึงจะได้ความรักจากคุณ แม่เอาแบบนี้เสียหลัก มึงยังตามไปทันเว้ย หัวใจของผม ความรู้สึกของผม ผมรักคุณ เรียบร้อยนะครับผม EP นี้ต้องรักมหาสมุทร EP ที่ 9 ก็จบเรื่องพ่อไปเลยใน EP นี้นะแล้วก็มีประเด็นเรื่องของสุดท้ายละของการที่ต้องแยกกันอยู่ เนื่องจากว่าตัวของมหาสมุทรเขาก็มีธุรกิจของเขาเกี่ยวกับการดำน้ำเนาะที่บ้านเกิดเขาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะมันก็คงไม่ได้ง่ายมากถ้าเขาจะทิ้งธุรกิจมาเพื่อความรักอะเนาะตัวเขาก็ต้องมีเส้นทางของเขาเองมีชีวิตของเขาเองเหมือนกันพองานหรือเส้นทางของอาชีพหรือว่าเส้นทางของชีวิตมันอยู่ในคนละที่กันอ่ะมันค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งที่เราจะเจอกันได้ยังไงเราจะย้ายทุกอย่างมาอยู่ที่นี่เลยไหมหรือสุดท้ายแล้วเราจะแบบว่าปล่อยธุรกิจนี้ให้เป็นของแบบเด็กคนอื่นๆไปให้เขาทำไปอะไรเงี้ยแล้วตัวเราเองก็แบบมาอยู่ที่กรุงเทพมาเป็นเพื่อนอยู่กับต้องรักแต่ถ้าอยู่ที่นี่เขาจะทำอะไรเขาจะมีอาชีพอะไรคือมันก็ต้องมีเวในการที่เราจะเดินเส้นทางชีวิตของเราเนาะเราคงไม่อยากจะไปเจริญรอยตามเหมือนกลายเป็นคนที่เขาซื้อมาให้เราเป็นแบบซื้อกินเด็กเลี้ยงของเขาไปตลอดมันก็ไม่ใช่ถ้าเปรียบเทียบกันนะครับผมถ้าเป็นของตัวเพื่อนเขาอย่างเงี้ยคมเนี่ยอาจจะโอเคเพราะว่าเขามองในมุมของการที่ว่าตัวของแฟนเขามีธุรกิจเนาะแล้วเขาก็เอาคมมาแล้วก็เหมือนกับว่าไม่ได้เหมือนจ้างเหมือนอารมณ์ว่าเป็นภรรยาแหละฟีลลิ่งอย่างนั้นแต่พอฟีลลิ่งของตัวของมหาสมุทรเป็นฟีลลิ่งสามีอ่ะมันก็คงจะมาอยู่เกาะกับภรรยาต่อทุกวันไม่ได้แล้วมันก็จะเหมือนกับเส้นทางชีวิตมันจะเหมือนกับพ่อของตัวต้องรักเกินมากจนเกินไปเราคิดว่ามันก็ไม่โอเคมากๆในมุมของตัวของมหาสมุทรเองแล้วว่าเขาก็คงอยากจะแบบว่ามีเส้นทางของเขาเองเหมือนกันแต่ก่อนที่เขาจะไปเส้นทางของเขาเองได้เนี่ยเขาต้องมั่นใจก่อนว่าตัวของต้องรักตัดสินใจที่จะชอบเขาแล้วมันเลยมีประโยชน์ในช่วงท้ายที่ตัวของมุกอะได้คุยกับตัวของมหาสมุทรว่าถ้าพี่รักไม่รักจะทำยังไงก็คงต้องกลับเนาะเพราะเราทุ่มสุดตัวแล้วก็คงจะอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ก็ยังดีใจก็ยอมรับเพราะว่าเราได้ทุ่มสุดตัวลงไปแล้วมุกก็เลยอวยพรแบบว่าอยากให้พี่แบบอยู่ที่นี่ต่อไปนะอยากให้อยู่กับพี่รักไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ซึ่งตรงนี้คือจุดสำคัญมากๆว่าตกลงแล้วตัวละครเขาจะอยู่ที่กรุงเทพกับต้องรักต่อไปได้ยังไงหรือต้องรักต้องย้ายไปทำงานที่บ้านเกิดของมหาสมุทรไหมไปอยู่ที่เกาะไหมไปอยู่ที่นู่นนี่แบบไปทำงานที่นู่นเลยไหมอะไรเงี้ยคือมันก็ต้องมีเส้นทางแต่ละคนที่มันต้องมีการปรับตัวครับหรือสุดท้ายแล้วมันอาจจะกลายเป็นออกในเวของการที่ว่าตัวมหาสมุทรเนี่ยอาจจะเปิดทุกๆซีซั่นที่เป็นซีซั่นไดวิ่งช่วงเนี่ยพฤศจิกธันวามกรากุมภามีนาอะไรเงี้ย5 เดือนที่ไม่อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยต้องไปทำงานอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่ด้วยกัน7 เดือนมันจะเป็นแบบนั้นไหมอะไรเงี้ยก็มันก็ต้องมีเวของมันนะครับผมในการที่ตัดสินใจแต่ตอนนี้เราไม่รู้ตัวละครจะคิดยังไงแต่คิดว่า EP หน้าตอนจบมันคงจะจบแค่ว่าตัวละครตัดสินใจก็คือตัวของต้องรักตัดสินใจตามมหาสมุทรไปแล้วก็ไปนู่นนี่นั่นกันแล้วก็สุดท้ายก็ตัดสินใจแบบว่ารักกันแล้วก็อยู่ด้วยกันแต่คงยังไม่ให้คำตอบบอกว่าเขาจะใช้ชีวิตต่อไปด้วยกันยังไงหรือเขาจะวางแผนชีวิตยังไงมันคงเป็นหมุดหมายของความรักทั้งคู่มากกว่าว่าตกลงทั้งคู่ตัดสินใจที่จะรักกันแล้วแผนจะเป็นยังไงต่อไปค่อยไปคิดกันต่ออะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะเป็นมุกกับวีที่รักกันใน EP หน้าแล้วก็จบเพราะว่าส่วนเส้นทางชีวิตของเขาจะยังไงต่อนู่นนี่นั่นคงไปอยู่ในตอนพิเศษนะครับผมก็ต้องไปรอดูในตอนพิเศษเอาโอเคงั้นพอกลับมาพูดถึง EP นี้พูดถึงอะไรก็คือเรื่องของคุณพ่อก็คือคุณพ่อเนี่ยจริงๆเนี่ยเราก็จะเห็นอยู่แล้วว่าคนแบบนี้จริงๆมันแบบเห็นภาพเลยว่าคนที่ขู่ลูกคนที่เอาความจุดอ่อนของลูกมาขู่คนที่สวมรอยเป็นคนฆ่าคุณหมอนะครับผมบอกคือมันมีหมอเนี่ยที่เคยรักษาต้องรักมาเกี่ยวกับจิตแพทย์เนี่ยหมอเกิดอุบัติเหตุตายคุณพ่อก็สวมรอยเลยว่าเป็นคนฆ่าหมออะไรเงี้ยมันเลยเหมือนกับคุณพ่อเป็นคนที่พรากความรักทุกอย่างไปจากตัวต้องรักทำให้ลูกๆของเขากลัวแล้วก็กลัวจนฝังหัวเลยว่าแบบว่าพ่อน่ากลัวมากพ่อเป็นคนไม่ดีพ่อเป็นคนที่สามารถจะฆ่าคนได้อะไรเงี้ยก็ทำให้ลูกกลัวมากๆขณะเดียวกันลูกๆก็ไม่ได้สนิทกับแม่เพราะว่าพอแม่เลิกกับพ่อไปเนี่ยแม่ก็เป็นเหมือนกับว่าซื้อคนนู้นคนนี้มากินเนาะมันก็เลยกลายว่าลูกก็ไม่ชอบนิสัยแม่อีกเพราะว่ารู้สึกว่าแม่ไม่ศรัทธาในความรักเลยรู้สึกว่าแม่แบบว่าเป็นคนที่แบบมีคนนินทาว่าแม่มีพ่อใหม่ไปเรื่อยๆซึ่งสำหรับเรารู้สึกว่าตรงนี้คือสิ่งที่ทำให้ลูกห่างกับแม่ออกมาลูกก็ต่างคนต่างแสวงหาความรักที่ดีเนาะตัวของพี่สาวเขาก็ได้ความรักมีลูกออกมานะครับผมแม้จะถูกแฟนทิ้ง
ตัวของเขาเองก็ไม่เคยมีความรักแท้ๆเลยนะครับผมไม่รู้ความรักคืออะไรมันเลยเหมือนกับแบบมันเป็นครอบครัวที่พังหมดเลยทุกคนเพราะเกิดจากการที่พ่อเขาคนเดียวที่เป็นคนที่แบบไม่เอาไหนไม่เอาไหนกับทั้งคุณแม่ไม่เอาไหนกับทั้งลูกๆแล้วก็ยังมาขู่ลูกๆอีกมันก็เลยกลายว่าลูกๆก็กลัวสิ่งนั้นตลอดมากลัวทั้งความรักกลัวทั้งการใช้ชีวิตต่างๆจนสุดท้ายแล้ววันหนึ่งเนี่ยก็คือเราชอบสิ่งที่ตัวของมหาสมุทรพยายามจะทำนั่นคือการที่มหาสมุทรพยายามจะปกป้องต้องรักเสมอมาพยายามจะเป็นจุดที่เป็นเหมือนเซฟโซนให้กับตัวต้องรักเนาะแล้วก็เป็นเซฟโซนให้กับครอบครัวนี้ด้วยความเต็มใจนะจนสุดท้ายมาถึงจุดที่เหมือนกับว่าคุณพ่อต้องการทำตามแผนที่คุยกับปรินไว้นั่นคือทำให้สองคนนี้เลิกกันคุณพ่อก็มารู้ว่ามันมีสัญญาอยู่ที่ผูกกับสองคนนี้ไว้ก็เลยคิดคุณพ่ออาจจะมองตื้นไปหน่อยมองว่ามหาสมุทรไม่รักลูกเขาหรอกแต่มหาสมุทรทำเพื่อเงินก็เลยมองว่าถ้าจบสัญญาไปมหาสมุทรก็ต้องไม่มีความเกี่ยวพันอะไรกับตัวของต้องรักอีกแล้วซึ่งเราสึกว่าคุณพ่อก็เป็นคนที่ไม่ค่อยฉลาดเอาซะเลยนะโง่ไปนิดนึงคือถ้าเป็นคนที่เจ้าแผนการเอาเป็นว่าถ้าพี่แฮมเทิร์นเป็นตัวร้ายเลยเป็นคุณพ่อแล้วกันพี่แฮมจะรู้ว่าความสัมพันธ์ระดับนี้ที่ปล่อยให้มหาสมุทรมารับหลานตัวเองแบบนี้ต้องรักมาขอร้องชีวิตมหาสมุทรแบบนี้ความสัมพันธ์แบบเนี้ยแล้วถ้าสังเกตอีกสักนิดนึงจะรู้ว่ามหาสมุทรไม่ยอมปล่อยต้องรักไปง่ายๆหรอกและถ้าไอ้สัญญาไปแค่สัญญาของการแค่ผูกมัดกันด้วยเรื่องของเงินน่ะมันอาจจะไม่ทำให้เขาสามารถที่จะเลิกหรือจบไปกับตัวต้องรักได้ง่ายขนาดนั้นแต่พ่อเขามองง่ายไปหน่อยมองแค่ว่าฉีกสัญญาก็จบออกไปได้แหละออกไปจากชีวิตลูกฉันได้แหละแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวบอกให้ลูกฉันน่ะขู่ลูกฉันให้ลูกฉันพูดเขาคงจะไปแต่มันไม่ได้ง่ายแบบนั้นด้วยความที่นิสัยของมหาสมุทรมันคือการที่เอาให้ถึงที่สุดเนาะเพราะฉะนั้นพอสัญญาหมดโอเคสิ่งที่ฉันทำได้คือใครจะคาดคิดแหละว่าคนที่ลูกจ้างมาหรือคนที่เป็นแฟนของลูกจะมาต่อยพ่อของลูกถูกป่ะแต่สุดท้ายเนี่ยก็คือต่อยเพราะอะไรเพราะว่าความจริงมันปรากฏออกมาแล้วนั่นคือมหาสมุทรเขาไม่ได้แก้ปัญหาแบบที่ครอบครัวนี้กำลังแก้ปัญหาไม่ได้แก้ปัญหาเหมือนที่ต้องรักกับขวัญแก้ปัญหาคือเขาแก้ปัญหาโดยการที่ต้นเหตุมันคืออะไรต้นเหตุมันคือความกลัวนี้มาจากไหนแล้วเขาหาสาเหตุจนเจอว่าความกลัวมาจากการที่อาหมอตายเขาก็เลยต้องแบบพอสุดท้ายพอต้องรักหายไปจากบ้านงงเหมือนกันว่าฉันหายไปได้ยังไงไม่รู้หลบทางไหนกระโดดโรยตัวลงมาหรือเปล่าถึงมันขึ้นรถได้หรือมีทางออกหลายทางไม่แน่ใจสุดท้ายเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าตัวขวัญก็แพนิคเลยโอ้โหกลัวมากๆจนสุดท้ายได้เบอร์คุณแม่มาคุณหลิวมาพอโทรหาคุณหลิวปุ๊บถึงได้รู้ว่าพ่อเนี่ยแหละก็คือคนที่มาขอเอาเงินแม่ตลอดเวลาแล้วก็มาขู่ลูกเอาเงินอีกรอบหนึ่งเป็นคนที่อ่อนแอมากๆเป็นคนที่คือพอมันเรียบเรียงได้อะครับคนที่แบบผู้ชายอะหรือคนที่ฉลาดจะรู้ว่าผู้ชายแบบนี้เป็นผู้ชายที่แบบไม่เอาไหนอะขู่ลูกเล่นกับคนที่อ่อนแอกว่าใช้ความกลัวมาขู่คนอื่นขอเงินผู้หญิงคือรู้สึกเป็นคนที่ไม่เอาไหนอยู่แล้วคนแบบนี้เหรอจะกล้าฆ่าคนเราว่าสิ่งที่ตัวของมหาสมุทรคิดเขาตัดสินใจถูกคนที่มันกล้าฆ่าคนมันจะไม่มาทำแบบนี้หรอกอย่างหนึ่งคนแบบเนี้ยมันกลัวว่าจะไม่มีเงินเงินคือปัจจัยสำคัญเพราะฉะนั้นต้นตอของเงินของเขาคือคุณแม่เขาถ้าแม่เขาไม่เอาให้แล้วหรือเขาไม่ยอมให้เงินแล้วก็จบเหมือนกันเพราะฉะนั้นความกลัวของเขาก็มีเหมือนกันเราก็ต้องเล่นด้วยความกลัวของเขาคนพวกนี้มันขี้ขลาดมันก็ต้องเอาความกลัวของมันเล่นคือคุณแม่พอมหาสมุทรรู้จุดอ่อนตัวนี้เขาก็เลยกล้าที่จะทำแบบนี้ลงไปแล้วก็รู้ว่าคุณหลิวฝากมาบอกว่าถ้ายังทำหรือยุ่งกับหลานและลูกของเขาอีกก็อย่าเอาเงินอีกเลยแค่นี้ก็จบเลยแล้วก็ขอได้ต่อยทีหนึ่งเรื่องมันก็แบบไม่มีอะไรเนาะเสร็จแล้วตัวของลูกเองก็ไม่กล้าห้ามด้วยจริงๆต่อยพ่อก็คือแฟนลูกต่อยพ่อเขาจะพีคอยู่ในบทแบบนี้แต่ก็เนาะพ่อก็เลวซะขนาดนี้แบบทำกับลูกขนาดนี้มันก็ไม่ควรเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ดีมันไม่เลยไปถึงขั้นที่ลูกต่อยพ่อแหละก็ยังโอเคแฟนลูกมาต่อยพ่อก็ยังโอเคซึ่งเสร็จแล้วรู้สึกว่ามหาสมุทรมันคือไม่ทำเพราะความสะใจนะแต่มันทำเพื่อให้ตัวของต้องรักได้เห็นภาพบางอย่างนั่นคือการที่เขาต่อยลงไปแล้วเขาไม่เห็นว่าเนี่ยพยายามจะชี้ให้ต้องรักเห็นว่าเนี่ยคนอ่อนแอแบบนี้หรอที่จะทำร้ายคุณคนอ่อนแอแบบนี้หรอที่คุณต้องกลัวซึ่งเขาก็เพราะว่าเขาก็คงมองแหละว่าพ่อของต้องรักเป็นคนอ่อนแอถ้าเขาทำแบบนี้มันคงเห็นสภาพที่พ่อของต้องรักเหมือนแบบไม่สู้คนทำอะไรไม่ได้ก็เลยถือว่าอ่านเกมกันถูกแล้วกันถ้าอ่านเกมผิดคุณพ่อเขาอาจจะเป็นคนที่สู้คนเหมือนกันเป็นคนเอาเรื่องไม่หยุดเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นก็อาจจะไม่ได้จบง่ายแบบนี้นะฮะแต่ก็ถือว่าเรื่องมันก็ออกมาในทางแบบนี้ว่า90%แหละคนแบบนี้เป็นคนอ่อนแอคนแบบนี้เป็นคนขี้กลัวจริงๆเป็นคนขี้ขลาดคนที่ทำร้ายคนที่อ่อนแอกว่าลึกๆเป็นคนที่ขี้ขลาดนะฮะเพราะว่ามันเป็นสิทธิวารูปแบบนึงคือเราไม่กล้าเล่นกับคนที่เท่ากันหรือคนที่เก่งกว่าเพราะรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เก่งขนาดนั้นเราเลยต้องพยายามจะพิสูจน์ความเก่งของตัวเองหรือทำให้ตัวเองดูเหนือคนอื่นโดยการที่รังแกคนที่อ่อนแอกว่า
ก็เป็นจิตวิทยาแบบนั้นมันก็ทำให้คนแบบประเภทแบบเนี้ยมันดูเป็นคนที่จริงๆแล้วมันไม่เอาไหนหรอกชีวิตอาจจะเหลวแหละด้วยซ้ำแต่มันทำให้ตัวเองรู้สึกเหนือกว่าคนอื่นเขาด้วยวิธีการใดๆก็ตามก็ถือว่าอ่านเกมถูกแล้วก็จัดไปแบบนั้นทำให้ตัวของต้องรักเองก็กลัวพ่อน้อยลงไปเยอะเลยแล้วก็ความกลัวที่มันเคยมีอยู่ก็เป็นคนที่แกร่งขึ้นมาทันทีอะไรเงี้ยเพราะทั้งหมดทั้งมวลมันเกิดจากความที่กลัวคุณพ่อจนขนหัวแบบจนขึ้นหัวทั้งพี่สาวน้องแล้วก็น้องชายเลยกลัวทั้งคู่สุดท้ายก็ถือว่าคลายปมตรงนี้ออกไปก็จบประเด็นของคุณพ่อไปเนาะส่วนเรื่องความรักเรารู้ว่าเขารักกันอยู่แล้วส่วนเรื่องมุกกับวียังไม่ได้เคลียร์กันว่าตกลงจะยังไงนะมุกกับวีก็คือวียังไม่กล้าคุยตรงๆวีอาจจะคุยกันตรงกับมุกแต่มุกไม่ค่อยกล้าคุยตรงๆกับวีเท่าไหร่ยังหลบหน้าอยู่ก็เลยยังไม่ได้เคลียร์กันแต่มุกก็อาสามาดูต้องรักอยู่ในช่วงเวลานี้นะฮะก็ถือว่าโดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคแล้วก็ถือว่ามันก็ทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วทำไมต้องรักมันมีปมอะไรถึงได้ต้องกลัวพ่อขนาดนั้นตอนแรกคิดว่าแค่เรื่องถูกพ่อทำร้ายตอนเด็กมันไม่มีน้ำหนักพอเนาะพี่ยังก็กำลังคิดเหมือนกันว่าน้ำหนักมันน้อยไปหรือเปล่าถึงกลัวขนาดนั้นอะไรเงี้ยหรือตอนแรกคิดว่าหรือว่าเขากลัวจะทำร้ายหลานเลยต้องกลัวขนาดนั้นแต่ความกลัวของต้องรักมันมากเกินไปมันมากจนแพนิคเลยมันมากจนเหมือนแบบโอ้โหกลัวจนแบบเป็นลมเป็นแรงความรู้สึกคือมันต้องมีอะไรที่มากกว่านั้นก็เลยถือว่าเรื่องก็ถือว่าพี่เมย์เขียนนิยายออกมาเขียนบทออกมาได้แบบละเอียดหมายความว่าคือเขาก็หาเหตุผลให้มันแหละว่าตัวละครตัวเนี้ยทำไมมันถึงได้กลัวขนาดนี้ทำไมมันถึงได้แบบเป็นนิสัยที่มันแพนิคขนาดนี้ก็เพราะว่าเขามีปมที่มันลึกกว่านั้นที่มาเฉลยใน EP นี้นะว่ามันคือปมอะไรว่าความรู้สึกมันเป็นยังไงส่วนเรื่องความรักของทั้งคู่แล้วว่าสไตล์พี่เมย์มันจะมีการเขียนบทที่เหมือนกับแบบเขาจะมีบทที่ค่อนข้างจะมีความเป็นละครนิดๆเพราะฉะนั้นมันจะมีความแบบว่าเมโลหน่อยๆเพราะฉะนั้นความที่ตัวของต้องรักมันขาดมหาสมุทรไม่ได้เนี่ยแต่มันก็ต้องมีความแบบ EP หน้าแหละเราจะได้เห็นกันว่าเขาตัดสินใจความโลเลของเขานำไปสู่การที่เขาต้องวิ่งไปหามหาสมุทรบ้างดูสิว่าจะเป็นยังไงก็ต้องรอดู EP หน้าวันนี้ประมาณนี้ครับขอบคุณอีกครั้งกับการ reaction ที่ทุกคนมาติดตามกันนะฮะขอบคุณด้วยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe จากเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ส่วนเรื่องการแสดงของทั้งคู่บอกเลยว่าพอเป็นฉากดราม่าเล่นกันดีมากนะฮะแล้วเราว่าอันนี้มันเป็นพีคตรงที่ว่าเราชอบการแสดงของน้องพีคตรงที่ว่าเขาแบบเวลาเขาเล่นกลัวหรือเล่นอะไรที่มันเกี่ยวกับความที่มันแบบจิตใต้สำนึกลึกๆหรือการที่ต้องคุยกับตัวเองเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วว่าเขาเล่นได้ดีนะมันแบบทำให้เขารู้สึกว่าเขาแบบกลัวจริงๆรู้สึกว่าเป็นแบบมันเป็นต้องไปเรียกหมอจิตแพทย์มาคุยกับฟีลลิ่งแบบนั้นน่ะมันรู้สึกแบบเขาเล่นได้ลึกดีชอบส่วนสไตล์ของการแสดงของฟอร์ดเนี่ยคือเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนกับเวลาพาร์ทที่อบอุ่นเนี่ยเขาดูดีพาร์ทเท่ๆเขาก็ดูได้แต่พอเป็นพาร์ทที่ดราม่าคือมันจะมีความที่เขาใส่ตามันมีความจริงจังในนั้นมันรู้สึกว่าเวลาเขาถ่ายทอดอารมณ์ความแบบจริงจังออกมาหรือดราม่าออกมามันค่อนข้างจะโอเคในเรื่องของการที่มันดูว่าเป็นตัวละครที่พระเอกมันดูเป็นตัวละครที่ใส่ใจคนอื่นมันดูตัวละครที่ฉันมีความมุ่งมั่นอะไรบางอย่างอยู่หรือว่าเป็นพาร์ทที่เขาเล่นออกมาด้วยกันแล้วดีนะฮะก็ประมาณนี้ครับผมงั้นวันนี้ขอบคุณอีกครั้งไปก่อนนะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าตอนจบของต้องรักมหาสมุทรวันนี้พี่แฮมไปก่อนครับบ๊ายบาย